เรื่องพระเทวทัตพระเทวทัตเป็นพระราชกุมารแห่งโกริยวงศ์ตามตำราว่าเป็นพระเชษฐพาดาของพระนางยโสธรามารดาพระราหุลพระเทวทัตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุปพุทธะแห่งโกริยวงศ์แต่คงมาอยู่ทางกบิลพัสตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพราะเรื่องที่เกี่ยวกับพระเทวทัตส่วนมากตั้งแต่สมัยเป็นราชกุมารมักปรากฏที่กบิลพัสทั้งสิ้นเมื่อพระสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเสด็จมากบิลพัสโปรดพระญาติมีพระราชกุมารไม่น้อยที่ออกผนวดตามเสด็จพระบรมศาสดาแต่มีพระราชกุมาร6พระองค์ไม่ได้ผนวดคือพระภัททิยกุมารอนุรุทธะอานันทะภคุกิมพิละและเทวทัตพระญาติทั้งหลายต่างพูดกันว่าพวกเราให้ลูกๆของตนบวชกันเป็นส่วนมากแล้วสากยะทั้ง6นี้ชรอยจะไม่ใช่พระญาติของพระพุทธเจ้ากระมังจึงไม่ได้บวชตามเสด็จเสียงนี้ทำให้ท้าวมหานามเชษฐพาดาของพระอนุรุทธะไม่สบายพระทัยจึงทรงปรึกษากับพระอนุรุทธะว่าในพวกเรา2คนนี้ต้องบวชคนหนึ่งอนุรุทธะจะอยู่ครองเรือนหรือจะบวชหลังจากได้ปรึกษากันเป็นอันมากแล้วอนุรุทธะเลือกเอาทางบวชเพราะเบื่อการงานของฆราวาสอันวนเวียนซ้ำซากไม่มีที่สิ้นสุดจึงทูลพระมารดาขออนุญาตบวชพระมารดาทรงห้ามถึง3 ครั้งก็ยังทรงยืนยันการบวชอยู่พระมารดาจึงว่าหากภัททิยราชสหายของลูกบวชได้ก็จงบวชเถิดอนุรุทธะจึงไปหาภัททิยะอ้อนวอนอยู่ถึง7 วันภัททิยราชจึงยอมรับคำว่าจะบวชในการออกบวชครั้งนี้มีพระราชกุมาร6พระองค์ด้วยกันคือภัททิยะอนุรุทธะอานันทะภคุกิมพิละและเทวทัตรวมอุบาลีภูสามาลาเข้าอีก1เป็น7ก่อนออกบวชได้เสวยมหาสมบัติ7 วันเต็มๆคือสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเต็มที่ปานประหนึ่งว่าเทวดาเสวยทิพย์สมบัติแล้วเสด็จพร้อมด้วยจตุรงคคินีเสนาดุจเสด็จไปพระราชอุทยานเมื่อถึงพรหมแดนได้ทรงจตุรงคินีเสนากลับราชกุมารทั้ง6พระองค์ได้เปลื้องภัตราภรณ์ของตนห่อแล้วสั่งให้อุบาลีนายภูสามาลาและช่างคลบกพลางกล่าวว่าอุบาลีรับของอันมีค่านี้ไปเถิดมันพอเลี้ยงชีพของท่านไปตลอดชีวิตจงถือเอาสมบัติเหล่านี้แล้วกลับไปอุบาลีกลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของพระราชกุมารเหล่านั้นรำพันต่างๆแต่ไม่อาจขัดขืนคำสั่งได้จึงลุกขึ้นถือห่อของแล้วกลับไปเมื่อพระราชกุมารทั้ง6และอุบาลีแยกกันนั้นราวป่าเป็นประหนึ่งว่าจะร้องไห้แผ่นดินมีอาการเสมือนจะหวั่นไหวเมื่อเดินทางกลับไปได้หน่อยหนึ่งอุบาลีฉุกคิดว่าพวกสากยะทั้งหลายดุร้ายนักอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราปลงพระชนพระราชกุมารและยึดเอาสมบัติเหล่านี้กลับคืนมานี่คืออันตรายประการหนึ่งของเราอันหนึ่งเล่าสากยะทั้ง6นี้ทรงสละสมบัติอันล้ำค่าออกบวชก็เราเล่าหากเรารับภัตราภรณ์อันเขาทิ้งแล้วเหล่านี้จะไม่เหมือนตื่นก้อนเขละอันผู้อื่นถมทิ้งแล้วหรือคิดดังนี้แล้วจึงแก้ห่อออกเอาภัตราภรณ์แขวนไว้บนกิ่งไม้พลางกล่าวว่าผู้ต้องการจงเอาไปเถิดดังนี้แล้วกลับไปหาราชกุมารทั้ง6เล่าความคิดทั้งปวงของตนให้ราชกุมารเหล่านั้นทรงทราบพระราชกุมารก็รับไปโดยดีขณะนั้นพระศาสดาประทับอยู่ณอนุปิยอัมพวันแห่งอนุปิยนิคมของพวกมลกษัตริย์สากยกุมารทั้ง6พระองค์และอุบาลีเข้าเฝ้าณที่นั้นถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระจอมมุนีข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพวกสากยะมีความถือตัวมากบุคคลผู้นี้คืออุบาลีเป็นคนรับใช้ของพวกข้าพระองค์มานานขอพระองค์ได้โปรดให้เขาบวชก่อนเถิดเพื่อพวกข้าพระองค์จะได้ทำสามีจิกรรมแก่เขามีการลุกรับและกราบและการกราบไหว้เป็นต้นด้วยอาการอย่างนี้อาการมานะของพวกข้าพระองค์จักส่างสิ้นไป
พระศาสดาทรงอนุโลมตามทรงให้อุบาลีบวชก่อนต่อจากนั้นจึงให้สากยกุมารทั้ง6ได้ทรงผนวดบรรดาท่านทั้ง6นั้นภัททิยะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ประกอบด้วยวิชา3ภายในพรรษานั่นเองวิชา3นั้นคือ 1. ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ 2. จุตูปปาตญาณคือทิพจักษุ 3. อาสวัคยญาณคือความรู้ที่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นไปท่านพระอนุรุทธะได้จักษุทิพย์ต่อมาภายหลังได้สดับมหาปุริสวิตกสูตรได้บรรลุพระอรหัตผลส่วนพระอานนท์ได้บรรลุโสดาปัตติผลพระภัคคุและกิมพิละภายหลังได้เจริญวิปัสสนาบรรลุพระอรหัตผลส่วนพระเทวทัตได้ฤทธิปุถุชนหมายความว่าได้ฤทธิ์หลายอย่างแต่ยังเป็นปุถุชนอยู่ต่อมาพระศาสดาเสด็จสู่โกสัมพีนครประชาชนให้ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งเพราะความเลื่อมใสนั้นลาภสักการะจึงเกิดขึ้นแก่พระตถาคตเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากมนุษย์ทั้งหลายถือเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปสู่อารามถามกันอยู่ว่าพระศาสดาประทับอยู่ที่ไหนพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปพระภัททิยะพระอนุรุทธะพระอานนท์พระภัคคุพระกิมพิละอยู่ที่ไหนดังนี้แล้วเที่ยวเดินตรวจดูที่อยู่ของท่านเหล่านั้นและของพระอสีติมหาสาวกอื่นๆแต่จะมีใครถามถึงพระเทวทัตสักคนหนึ่งมิได้มีพระเทวทัตเสียใจว่าเราบวชพร้อมด้วยสักยกุมารทั้งหลายมีพระภัททิยะเป็นต้นท่านเหล่านั้นเป็นขัตติยบรรพชิตเราก็เป็นขัตติยบรรพชิตเหมือนกันคนทั้งหลายเที่ยวถามหาท่านเหล่านั้นอยู่แต่จะมีใครถามถึงเราสักคนหนึ่งมิได้มีเราจะคบกับใครทำให้ใครหนอเลื่อมใสแล้วให้ลาภสักการะเกิดขึ้นแก่เราเหมือนที่เกิดขึ้นแก่พระเหล่าอื่นพระเทวทัตคิดถึงพระเจ้าพิมพิสารแต่ก็ไม่สามารถเอามาเป็นพวกได้เพราะได้บรรลุโสดาปัตติผลเสียแล้วตั้งแต่พระศาสดาเสด็จกรุงราชคฤห์ครั้งแรกพระเจ้าประเสนที่โกศลก็เหมือนกันไม่อาจให้ถอนความเลื่อมใสในพระตถาคตได้แต่พระราชกุมารอาชาติศัตรูพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารนั้นยังหนุ่มยังไม่ค่อยจะรู้คุณและโทษเมื่อสมคบกับพระราชกุมารนั้นเกลี้ยกล่อมด้วยดีจะได้เป็นพรรคพวกเป็นกำลังยังลาภสักการะให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้บังเอิญไปเกิดที่โกสัมพีซึ่งห่างจากพระญาติทั้งสองฝ่ายของพระเทวทัตถ้าเรื่องเกิดในขณะที่พระศาสดาประทับในเขตกบิลพัสหรือเขตเทวทหะก็จะน่าสงสัยมากว่าเหตุไรพระญาติทั้งสองฝ่ายจึงไม่ได้เอาใจใส่ต่อพระเทวทัตเลยที่โกสัมพีก็เหมือนกันน่าสงสัยว่าทำไมจึงไม่มีคนถามหาพระเทวทัตบ้างพระเทวทัตเป็นพระไม่ดีหรืออย่างไรตำนานก็บอกว่าท่านทำสมณกิจจนได้ฤทธิ์หลายอย่างเพียงแต่ว่าท่านยังเป็นปุถุชนอยู่เท่านั้นหรือพระเทวทัตจะเป็นผู้ไม่มีบุญในเรื่องลาภสักการะแต่เมื่อพิจารณาเรื่องโดยตลอดก็จะเห็นว่าพระเทวทัตคงมีนิสัยเกเรอยู่ไม่น้อยจึงได้กระทำกรรมอันหนักต่างๆกับพระศาสดาได้หลายเรื่องและคงมีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงอยู่มากด้วยเรื่องต่อไปนี้จะบอกท่านได้ดีอันหนึ่งพิจารณาในแง่ของเวรกรรมพระเทวทัตก็ได้ผูกเวรในพระพุทธเจ้ามานมนานนักหนาตั้งแต่สมัยเป็นพ่อค้าลูกปัดในนิทานชาดกทั้งปวง พระพุทธเจ้าเป็นพระเอกพระเทวทัตเป็นผู้ร้ายทุกเรื่องไปแม้ในชาติสุดท้ายนี้ก็อีกเมื่อเทวทัตตกลงใจแน่นอนว่าจะเกลี้ยกล่อมอาชาติศัตรูราชกุมารเป็นพวกดังนี้แล้วก็เดินทางออกจากกรุงโกสัมพีมุ่งสู่ราชคฤห์นิรมิตเพศเป็นกุมารน้อยพันอสรพิษ4ตัวคือที่มือ2และที่เท้า2อีกตัวหนึ่งพันคออีกตัวหนึ่งทำเป็นเสิร์ธไว้บนศีรษะอีกตัวหนึ่งทำเฉวียงบ่าลงจากอากาศด้วยสังวาลงูนี้นั่งบนพระเพลาของอาชาติศัตรูราชกุมารเมื่อพระกุมารทรงกลัวตรัสถามว่า
ท่านเป็นใครจึงทูลตอบว่าอาตมาภาพคือพระเทวทัตเพื่อบรรเทาความกลัวของพระราชกุมารพระเทวทัตจึงกลับอัตภาพเป็นดังเดิมคือเป็นภิกษุมีสังฆาติบากพระจีวรยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมารประเล่าประโลมด้วยวาจาต่างๆจนพระกุมารเลื่อมใสรับเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่พระเทวทัตยังลาภสักการะให้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้พระเทวทัตอุดมด้วยลาภสักการะและปัจจัยสี่อันอาชาติศัตรูราชกุมารทรงบำรุงแล้วถูกความเมาในลาภสักการะครอบงำแล้วแต่หาพอใจเพียงเท่านั้นไม่ยังต้องการอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์อีกคิดว่าเราจักปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดพร้อมกับความคิดนี้ฤทธิ์ต่างๆของพระเทวทัตก็เสื่อมไปทันทีพระศาสดาเสด็จจากโกสัมพีมาราชคฤห์ประทับอยู่ณเวรุวันพระเทวทัตเข้าเฝ้าขณะที่พระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทสี่แม้พระราชาพิมพิสารก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วยพระเทวทัตทูลพระศาสดาว่าเวลานี้พระผู้มีพระภาคทรงชรามากแล้วขอจงทรงขวนขวายน้อยอยู่เป็นสุขไปวันหนึ่งหม่อมฉันจักบริหารคณะสงฆ์เองขอได้โปรดมอบภาระบริหารคณะสงฆ์ให้แก่หม่อมฉันเถิดเราต้องไม่ลืมว่าเวลานั้นพระเทวทัตยังเป็นพระปุถุชนอยู่จะปกครองพระอรหันต์อย่างไรแต่ความมักใหญ่ไฟสูงของพระเทวทัตทำให้มองเห็นผิดเป็นชอบไปพระศาสดาตรัสตอบว่าอย่าเลยเทวทัตเธออย่าปกครองคณะสงฆ์เลยขอให้เธอทำหน้าที่ของตนให้บริบูรณ์ก่อนเถิดการปกครองคณะสงฆ์เป็นหน้าที่ของเราหรือสารีบุตรโมคคัลลานะเธอยังหาควรปกครองคณะสงฆ์ไม่เมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าพระศาสดาจึงตรัสให้พระเทวทัตระลึกถึงความไม่ดีงามในใจของตนด้วยเขลาสิกวาทว่าดูก่อนเทวทัตเธอนั้นพอใจติดอยู่ในลาภสักการะและชื่อเสียงถูกลาภสักการะครอบงำทำให้จิตมืดบอดเทวทัตเอ่ยอันลาภสักการะเป็นต้นนั้นเป็นดุจเคละคือน้ำลายที่พระอริยเจ้าทั้งหลายถมทิ้งแล้วเธอไปติดใจพอใจสยบอยู่ในก้อนเคละคือลาภและปัจจัยสี่เห็นป่านนั้นควรอยู่หรือพระดำรัสเช่นนี้แลอันท่านเรียกว่าเขลาสิกวาทะพระเทวทัตฟังแล้วไม่พอใจมากผูกอาฆาตในพระศาสดาเป็นครั้งแรกแล้วหลีกไปในระหว่างนั้นพระเทวทัตกระทำอะไรหลายอย่างอันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้าพระศาสดาทรงเห็นว่าปล่อยไว้ความเสื่อมจากลามปามมาถึงคณะสงฆ์ที่บริสุทธิ์ด้วยมีพระประสงค์จะทำประกาศนียกรรมแก่พระเทวทัตจึงรับสั่งให้ประกาศในกรุงราชคฤห์ว่าการใดอันพระเทวทัตทำแล้วก็เป็นเรื่องของพระเทวทัตไม่เกี่ยวกับพระองค์และคณะสงฆ์ของพระองค์ขอให้ประชาชนรับทราบตามนี้ด้วยรวมความว่าพระเทวทัตถูกตัดออกจากบัญชีคณะสงฆ์ของพระศาสดาตั้งแต่บัดนั้นมาฝ่ายพระเทวทัตคิดว่าบัดนี้เราถูกพระสมณโคดมตัดขาดแล้วกำจัดเสียแล้วเราจะทำความพินาศแก่พระสมณโคดมนั้นให้จงได้ดังนี้แล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าอาชาติศัตรูทูลยุยงว่าราชกุมารเมื่อก่อนนี้คนอายุยืนแต่บัดนี้คนอายุน้อยการที่พระองค์จะพึงที่วงคตตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขอพระองค์จงรีบปลงพระชนพระราชาแล้วขึ้นเสวยราชไปเองส่วนอาตมาภาพจะปลงพระชนพระสมณโคดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเหมือนกันพระองค์จักได้เป็นใหญ่ในฝ่ายอาณาจักรอาตมาภาพจักเป็นใหญ่ในศาสนจักรความพยายามในเรื่องให้อาชาติศัตรูกุมารปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารของพระเทวทัตประสบผลสำเร็จอาชาติศัตรูกุมารได้ขึ้นครองราชย์การอุปถัมภ์บำรุงพระเทวทัตและบริวารเป็นไปอย่างสม่ำเสมอพระเทวทัตขอคนแม่นธนูจากพระเจ้าอาชาติศัตรูจำนวนหนึ่งเพื่อปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่คนเหล่านั้นกลับไปเลื่อมใสพระศาสดาขอบวชและบรรลุโสดาปัตติผลกันหมดพระเทวทัตจึงลงมือดำเนินการเองโดยขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคิชกูฏ
แล้วกลิ้งศิลาลงมาในขณะพระศาสดาเสด็จขึ้นในทางแคบๆสะเก็ดหินกระเด็นมากระทบพระบาทของพระศาสดาทำให้พระโลหิตห่อคือห่อเลือดได้หมอชีวกช่วยรักษาจนหายสนิทในวันรุ่งขึ้นพระเทวทัตยิ่งแค้นใจหนักจึงให้พระเจ้าอาชาติศัตรูปล่อยช้างนาราคีรีซึ่งเป็นช้างดุร้ายมุ่งทำลายพระศาสดาขณะออกบิณฑบาตในเช้าวันหนึ่งแต่พระศาสดาก็ทรงปราบช้างได้ด้วยน้ำคือพระเมตตาช้างไม่ทำอันตรายแก่พระองค์แต่กลับหมอบลงแทบพระบาทแสดงความเคารพเลื่อมใสคราวนี้ประชาชนก็รู้กันหมดว่าเรื่องต่างๆเช่นการให้คนแม่นธนูไปซุ่มยิงพระพุทธเจ้าก็ตามการกลิ้งศิลาจากภูเขาคิจกูฏก็ตามการปล่อยช้างนาราคีรีก็ตามเป็นการกระทำของพระเทวทัตทั้งสิ้นแม้การปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นการยุยงของพระเทวทัตเหมือนกันทำไมเนาะพระราชาจึงทรงคบคนชั่วถึงป่านนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสดับเรื่องราวนั้นก็ทรงหวั่นพระทัยเกรงราชบัลลังก์จะไม่มั่นคงหากคบพระเทวทัตต่อไปจึงเลิกคบพระเทวทัตไม่เสด็จไปสู่ที่บำรุงคือไม่ยอมไปมาหาสู่ทายธรรมปัจจัยลาภที่เคยถวาย500สำรับก็รับสั่งให้งดเสียชาวเมืองก็ไม่ยอมถวายอะไรแก่พระเทวทัตพระเทวทัตเสื่อมจากลาภสักการะเสื่อมจากความนิยมนับถือของมหาชนประสงค์จะเลี้ยงชีพโดยการหลอกลวงจึงเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลขอวัตถุ5ประการอันเป็นเงื่อนไขในการประพฤติของภิกษุคือ 1. ขอให้ภิกษุงดฉันเนื้อและปลาตลอดชีวิตให้ฉันได้แต่อาหารผัก 2. ขอให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต 3. ขอให้ภิกษุถือผ้าบางสกุลตลอดชีวิตไม่ควรรับผ้าที่มีผู้ถวาย 4. ขอให้ภิกษุฉันอาหารเฉพาะบิณฑบาตมาได้ตลอดชีวิตไม่ควรฉันอาหารที่มีผู้นำมาถวาย 5. ขอให้ภิกษุอยู่โคนไม้เป็นปกติไม่ควรเข้าสู่ที่มุงบังพระศาสดาไม่ทรงอำนวยตามกลับตรัสว่าอย่าเลยเทวทัตผู้ใดปรารถนาจะทำก็จงทำเฉพาะตนเถิดเราไม่ห้ามแต่จะบัญญัติให้ทำอย่างนั้นทั่วไปหมดนั้นตถาคตไม่บัญญัติพระเทวทัตได้โอกาสจึงประกาศขึ้นว่าผู้ใดใคร่พ้นทุกข์ขอผู้นั้นจงมากับเราดังนี้แล้วหลีกไปภิกษุบางพวกบวชใหม่ยังมีความรู้น้อยเข้าใจว่าพระเทวทัตพูดถูกจึงยอมไปเป็นบริวารของพระเทวทัตความจริงพระเทวทัตคงไม่ได้ทูลขอเรื่องทั้ง5นั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่คงขอด้วยต้องการจะอดเคร่งเพื่อให้ได้ลาภและได้ความนับถือเท่านั้นเมื่อได้ภิกษุใหม่ประมาณ500รูปเป็นบริวารแล้วก็เที่ยวขอปัจจัยจากชาวบ้านมาบริโภคและคิดทำลายสงฆ์ผู้สามัคคีให้แตกกันพระศาสดาทรงเป็นห่วงตรัสถามว่าเทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามเพื่อทำลายสงฆ์หรือจริงพระเจ้าข้าพระเทวทัตทูลรับเทวทัตเธออย่าพอใจในการทำลายสงฆ์เลยเพราะการทำลายสงฆ์เป็นโทษหนักแม้พระศาสดาทรงเตือนอยู่อย่างนี้ก็หาเชื่อไม่เช้าวันหนึ่งพบพระอานนท์ซึ่งบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ได้กล่าวกับพระอานนท์ว่าอานนท์ผู้มีอายุตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทำอุโบสถสังฆกรรมต่างหากไม่รวมกับพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ของพระศาสดาพระอานนท์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบพระพุทธองค์เกิดธรรมสังเวชและทรงปริวิตกว่าเทวทัตทำกรรมอันเป็นเหตุให้หมกไหม้ในนรกเสียแล้วกรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อความย่อยยับแก่สัตว์โลกรวมทั้งเทวโลกเป็นต้นดังนี้แล้วตรัสย้ำว่ากรรมที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำได้ง่ายส่วนกรรมที่ดีและมีประโยชน์ทำได้ยากยิ่งทรงเปล่งอุทานอีกว่ากรรมดีคนดีทำได้ง่ายแต่คนชั่วทำได้ยากกรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่ายแต่พระอริยเจ้าไม่ทำเลยพระเทวทัตได้ภิกษุหมายชาววัชี500รูปเป็นบริวารเพราะเลื่อมใสหลงเชื่อในเรื่องวัตถุ5ประการแล้วพาไปสู่ตำบลขยาศรีสะในเขตแคว้นมคธนั่นเองพระศาสดาทรงเป็นห่วงภิกษุใหม่เกรงจะต้องวอดวายเสียจากคุณธรรมอันพึงบรรลุจึงรับสั่งให้พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะไปนำภิกษุเหล่านั้นกลับมาพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไปสั่งสอนอบรมชี้แนะ
จนภิกษุเหล่านั้นเข้าใจแจ่มแจ้งได้ดื่มรสแห่งอมตะธรรมแล้วพาภิกษุเหล่านั้นกลับมาเฝ้าพระศาสดาขณะนั้นพระเทวทัตนอนพักผ่อนอยู่เพราะนึกว่าพระอัครสาวกทั้งสองเลื่อมใสในตนจึงตามมาพระเทวทัตจึงให้แสดงธรรมแทนตนเมื่อพระอัครสาวกพาภิกษุ500 รูปไปหมดแล้วพระโกกาลิกะซึ่งเป็นสาวกสนิทของพระเทวทัตเข้าไปปลุกพระเทวทัตพลางกล่าวว่าเทวทัตลุกขึ้นเถิดพระสารีบุตรโมคคัลลานะนำภิกษุไปหมดแล้วข้าพเจ้าเคยบอกท่านแล้วมิใช่หรือว่าอย่าไว้ใจพระสารีบุตรโมคคัลลานะเพราะทั้งสองนั้นมีความปรารถนาชั่วตกอยู่ในอำนาจของความปรารถนาชั่วดังนี้แล้วด้วยความเจ็บใจจึงเอาเข่ากระแทกอกพระเทวทัตจนกระอักเลือดฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้เห็นพระอัครสาวกกลับมาพร้อมด้วยภิกษุ500 งามยิ่งนักจึงกราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์พระสารีบุตรเมื่อไปเพียง2เท่านั้นบัดนี้กลับมาพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากงามเหลือเกินพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่บุตรของเรามาสู่สำนักของเราด้วยลีลาอันงามแม้ในการก่อนเมื่อเธอเกิดกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วเหมือนกันดังนี้แล้วตรัสข้อความในลักขณชาดกว่าความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีศีลผู้รู้จักปฏิสันถานจงดูเถิดเนื้อชื่อลักขณะงามอยู่ท่ามกลางหมู่ญาติส่วนเนื้อชื่อกาละเสื่อมแล้วจากหมู่ญาติทั้งปวงภิกษุทั้งหลายทูลเรื่องอื่นอีกว่าได้ทราบว่าพระเทวทัตให้พระ2 รูปนั่งข้างทั้งสองเป็นทำนองอัครสาวกแล้วกล่าวว่าเราจักแสดงธรรมด้วยพุทธลีลาทำกิริยาตามอย่างพระตถาคตเจ้าพระศาสดาตรัสว่ามิใช่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเทวทัตทำอย่างนี้แล้วเหมือนกันแต่ไม่สามารถทำได้ดังนี้แล้วตรัสนาทีจรกากชาดกหรือวีรกะชาดกว่าวีรกะท่านเห็นนกชื่อสวิทกะไหมนกนั้นเสียงเพราะมีสร้อยคอเหมือนนกยูงเขาเป็นผัวของฉันวีรกะตอบว่านกสวิทกะถูกสาหร่ายพันคอตายซะแล้วเพราะตัวไม่ได้เป็นนกทะเลทำเยี่ยงอย่างนกทะเลที่ไปได้ทั้งในน้ำและบนบกกินปลาสดได้เป็นนิดพระศาสดาทรงปรารภพระเทวทัตตรัสชาดกอีกเป็นอันมากเช่นกันทะคละกะชาดกวิโรจนะชาดกชวะสกุณะชาดกกุรังคมิคะชาดกและอุปโตภตถะชาดกเป็นต้นหลังจากนั้นพระศาสดาเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์สู่นครสาวัตถีราชธานีแห่งแคว้นโกศลประทับณเชตวันมหาวิหารเพราะเหตุที่ถูกกระแทกหน้าอกจนกระอักเลือดและความเสียใจที่พระอัครสาวกทั้งสองมาพาภิกษุบริวารไปเสียพระเทวทัตจึงป่วยหนักอยู่นานถึง9 เดือนในระหว่างที่ป่วยนั้นคงจะได้มีโอกาสคิดทบทวนถึงกรรมของตนบ้างจึงรู้สึกตัวว่าได้ทำผิดไว้ในพระศาสดามากจึงอยากจะเข้าเฝ้าขอร้องให้ศิษย์หามไปเฝ้าสาวกทั้งหลายกล่าวว่าเมื่อยังสามารถไปมาได้อยู่ได้ประพฤติตนเป็นคนมีเวรกับพระศาสดาข้าพเจ้าไม่สามารถพาท่านไปได้พระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าจริงอยู่ข้าพเจ้าผูกเวรในพระศาสดาแต่พระองค์หามีเวรต่อข้าพเจ้าไม่พระองค์ไม่ได้ผูกอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เท่าปลายผมจงกรุณาพาข้าพเจ้าไปเฝ้าพระศาสดาเถิดจริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมีพระหฤทัยสม่ำเสมอในบุคคลทั้งปวงเช่นในคนแม่นธนูพระเทวทัตโจรองคุลิมานช้างนาราคิรีและแม้ในพระราหุลคือไม่ได้ทรงมีอคติเลือกที่รักผลักที่ชังประการใดเลยเมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนมากเข้าศิษย์ก็พร้อมใจกันหามพระเทวทัตออกจากขยาศีรษะไปเฝ้าพระศาสดาณเมืองสาวัตถีภิกษุทั้งหลายทราบข่าวนั้นจึงกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบพระศาสดาตรัสตอบว่าภิกษุทั้งหลายในชาตินี้เทวทัตจักไม่ได้เห็นเราอีกเลยท่านกล่าวว่าภิกษุที่ขอวัตถุ5 ประการแล้ว
จะไม่ได้เห็นพระศาสดาอีกเลยข้อนี้เป็นธรรมดาเมื่อพระเทวทัตมาถึงที่ต่างๆในระหว่างทางภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาว่าบัดนี้พระเทวทัตมาถึงที่นั้นแล้วพระเจ้าค่ะพระศาสดาตรัสว่าเทวทัตจะมาถึงไหนจะทำอย่างไรก็ตามเรื่องที่เทวทัตจะได้เห็นเรานั้นเป็นไม่มีเมื่อพระเทวทัตเดินทางใกล้เข้ามาภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาอีกว่าบัดนี้พระเทวทัตอยู่ห่างจากที่นี่เพียงโยชน์เดียวบัดนี้กึ่งโยชน์บัดนี้พระเทวทัตมาถึงสระโบกครณีหน้าวัดเชตวันแล้วพระศาสดายังคงยืนยันว่าแม้เทวทัตจะเข้ามาภายในวัดเชตวันแล้วก็จะไม่ได้เห็นเราพระสาวกพาพระเทวทัตมาวางเตียงลงริมสระโบกครณีใกล้วัดเชตวันแล้วพากันลงไปอาบน้ำในสระพระเทวทัตลุกจากอาการนอนนั่งห้อยเท้าทั้งสองลงบนแผ่นดินเท้าทั้งสองของเขาค่อยๆจมลงไปในดินถึงข้อเท้าถึงเข่าถึงเอวถึงนมและถึงคอเวลากระดูกคางจดถึงพื้นดินเทวทัตได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นผู้เลิศเป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งหลายเป็นผู้ชำนาญในการฝึกคนทรงมีพระจักษุรอบด้านทรงมีพระลักษณะอันสำเร็จมาจากบุญข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่งขอถวายกระดูกคางและลมหายใจครั้งสุดท้ายนี้เป็นเครื่องสักการะแด่พระองค์ทราบกันว่าพระศาสดาทรงเห็นฐานะนี้คือการที่พระเทวทัตจักถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งในวาระสุดท้ายจึงทรงยอมให้พระเทวทัตบวชถ้าเขาไม่ได้บวชเลยอยู่เป็นคฤหัสถ์จะทำกรรมหนักยิ่งกว่านี้จักไม่ได้ทำปัจจัยอันดีเพื่อพบต่อไปเมื่อได้บวชแม้จะทำกรรมหนักก็จริงก็ยังสามารถทำปัจจัยอันดีไว้เพื่อพบต่อไปในว่าในอีกแสนกับข้างหน้าพระเทวทัตจักได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอธิสระพระเทวทัตจมดินแล้วไปเกิดในอเวจีถูกไฟในอเวจีไหม้อยู่เคลื่อนไหวไม่ได้เพราะประพฤติผิดในพระพุทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวทุกข์ทรมานอยู่ในอเวจีนั้นนานแสนนานภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่าพระเทวทัตมาถึงนี้แล้วไม่ทันได้เฝ้าพระศาสดาจมดินเสียแล้วพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเทวทัตประพฤติผิดในเราต้องถูกแผ่นดินสูบในการนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้แม้ในการก่อนก็เคยแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงศีลวนาคชาดกสมัยที่พระองค์เป็นช้างพบพรานหลงทางในป่าลึกยกขึ้นหลังของตนไปส่งถึงที่อันปลอดภัยแต่พรานนั้นกลับมาตัดงาเสียถึง3 ครั้งและถูกแผ่นดินสูบพระศาสดาทรงย้ำว่าหากเราจะให้แผ่นดินทั้งหมดแก่คนอกตัญญูก็ให้เขาพอใจไม่ได้ทรงแสดงชาดกอื่นๆอีกเช่นขันติวาทีชาดกสมัยพระองค์เป็นขันติวาทีดาบทพระเทวทัตเป็นพระเจ้ากลาภุจุลธรรมปาลชาดกสมัยพระองค์ทรงเป็นจุลธรรมปาละพระเทวทัตเป็นพระเจ้ามหาปตาปะล้วนแต่เคยประพฤติผิดในพระองค์และเคยถูกแผ่นดินสูบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อพระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบแล้วประชาชนต่างชื่นชมยินดียกธงและเล่นมหรสพพลางกล่าวกันว่าเป็นราภของพวกเราแล้วหนอที่พระเทวทัตตายไปภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระศาสดาตรัสว่ามิใช่เพียงแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเมื่อเทวทัตตายคนทั้งหลายก็ร่าเริงแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงปิงคละชาดกว่าโดยเรื่องพระเจ้าปิงคละผู้ครองนครพราณสีเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ดุร้ายหยาบช้าเมื่อสวรรคตคนทั้งหลายก็พากันร่าเริงเล่นมหรสพแต่นายประตูคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่เมื่อพระโพธิสัตว์ถามว่าเขารักพระเจ้าปิงคละนักหรือเขาตอบว่าพระราชาปิงคละผู้มีพระเนตรไม่ดำหาเป็นที่รักของข้าพเจ้าไม่แต่ข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเกรงว่าพระองค์จะกลับมาอีกด้วยว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะพึงไปเบียดเบียนพระยามัจจุราชรำคาญเข้าอาจนำพระองค์กลับคืนมา
ข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเหตุนี้เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าเวลานี้พระเทวทัตไปที่ใดพระศาสดาตอบว่าไปเกิดในอเวจีมหานรกแล้วตรัสต่อไปว่าผู้ทำบาปย่อมเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเป็นต้น